สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่ถูกปกปิดไว้ในมุมมืด ช่องหลังม่านสีเทา เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน แสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือในเวลาตี 2ส่องกระทบใบหน้าอันอิดโรยของปวิน เขานั่งพิงพนักเก้าอี้ไม้เก่าๆในบ้านที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงพัดลมที่หมุนวนกับเสียงไอเบาๆที่เล็ดลอดออกมาจากห้องนอนของแม่พันธุ์ เสียงไอนั้นเหมือนเข็มที่ทิ่มแทงหัวใจของลูกชายคนนี้ตลอดเวลา แม่ของเขาป่วยด้วยโรคไตเรื้อรังมานานหลายปี ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น จนความหวังที่มีมันเริ่มจะหรี่ลงไปทุกทีปวินเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอโซเชียลมีเดียอย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งสายตาของเขาไปสะดุดเข้ากับโพสต์หนึ่งที่มีหัวข้อตัวอักษรสีแดงฉูดฉาดว่า ความลับที่หมอไม่เคยบอกคุณ สมุนไพรสูตรเทวดา รักษาไตเสื่อมหายขาดใน 7 วัน ไม่ต้องฟอกไตอีกต่อไป ในนาทีที่มนุษย์เราจมอยู่กับความสิ้นหวัง อะไรที่ดูเหมือนขอนไม้กลางทะเล เราก็พร้อมจะคว้ามันไว้เสมอปวินกดเข้าไปดูในเพจนั้นทันที ภาพแรกที่เขาเห็นคือรูปของนายแพทย์ชื่อดังระดับประเทศที่เขามักจะเห็นในข่าวบ่อยๆ สวมชุดกลาวสีขาวสะอาดตา ยืนยิ้มอย่างใจดี เคียงข้างกับกล่องผลิตภัณฑ์สมุนไพรสีทองอาราม มีโลโก้ของโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ติดอยู่มุมภาพเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ เนื้อหาในเพจเต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์ของคนที่อ้างว่าเคยป่วยหนักเดินไม่ได้ แต่พอทานสมุนไพรนี้เข้าไปกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมปวินอ่านความเห็นเหล่านั้นด้วยหัวใจที่เต้นรัว ลึกๆในใจเขารู้สึกว่ามันดูดีเกินจริงไปไหม แต่มันมีความคิดหนึ่งที่กระซิบอยู่ข้างหูว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะ ถ้าสิ่งนี้คือทางรอดเดียวของแม่ล่ะ เขาเริ่มสำรวจข้อมูลในเพจลึกลงไปอีก มีการแชร์ข่าวที่น่าตกใจเกี่ยวกับอันตรายของการฟอกไต บอกว่าการไปโรงพยาบาลคือการฆ่าตัวตายทางอ้อม และทางรอดเดียวคือการกลับสู่ธรรมชาติด้วยสมุนไพรสูตรนี้ มิจฉาชีพพวกนี้เก่งเหลือเกินครับ พวกเขาไม่ได้แค่ขายของ แต่พวกเขากำลังขายความหวังบนพื้นฐานของความกลัว พวกเขาใช้จิตวิทยาการกดทับให้เหยื่อรู้สึกว่า ระบบการรักษาปัจจุบันมันล้มเหลว เพื่อที่จะเปิดทางให้สินค้าที่ไร้มาตรฐานของพวกเขาเข้าไปเป็นฮีโร่ในใจคนฟังปวินจ้องมองรูปแม่พันธุ์ที่ตั้งอยู่ข้างหัวเตียง ความกังวลและความหวังที่ปนกันมาทำให้เขาตัดสินใจกดปุ่มส่งข้อความไปยังเพจนั้นโดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือก้าวแรกของการเดินเข้าสู่อุโมงค์ที่ไม่มีทางออก และสิ่งที่รอเขาอยู่หลังม่านสีเทานี้ อาจจะน่ากลัวกว่าตัวโรคที่แม่เป็นอยู่เสียอีก หลังจากที่ปวินกดส่งข้อความไปไม่ถึงอึดใจ เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นทันทีเหมือนมีคนรออยู่แล้ว แอดมินที่ใช้ชื่อว่ารัฐเริ่มบทสนทนาด้วยความสุภาพอย่างยิ่ง เธอเรียกปวินว่าคุณพี่และแสดงความเห็นอกเห็นใจต่ออาการของแม่พันธุ์อย่างสุดซึ้ง รัฐไม่ได้เริ่มด้วยการขายทันที แต่เธอถามถึงประวัติการรักษาของแม่ ราวกับว่าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่กำลังวินิจฉัยโรคปวินเล่าทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์ เขาบอกถึงความเหนื่อยล้าจากการที่ต้องพาแม่ไปล้างไตอาทิตย์ละ3 ครั้ง และค่าใช้จ่ายที่รัดตัวจนแทบจะหายใจไม่ออก ยิ่งปวินเล่า รัฐยิ่งใช้จุดอ่อนเหล่านั้นมาขยี้ซ้ำ เธอเริ่มส่งรูปภาพผลการตรวจเลือดที่อ้างว่าเป็นของลูกค้าคนอื่นมาให้ดู พร้อมบอกว่ายาจากโรงพยาบาลนั่นแหละ คือตัวการที่ทำให้ไตพัง เพราะมันเป็นสารเคมี แต่สมุนไพรของเธอคือสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ที่ปรุงโดยเกจิอาจารย์และผ่านการรับรองจากสถาบันวิจัยระดับโลกปวินเริ่มลังเล เขาถามถึงเครื่องหมายอย.แต่รัฐกลับตอบอย่างรวดเร็วว่า สินค้าตัวนี้เป็นสูตรลับเฉพาะที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการขอจดทะเบียนแบบพิเศษ ซึ่งถ้าจดเสร็จราคาจะพุ่งไปถึงหลักหมื่น แต่วันนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่อยากหายจริงๆ เหลือเพียงกล่องละ 2,999 บาทเท่านั้น ความเงียบในห้องทำงานเล็กๆของปวินถูกทำลายลงด้วยเสียงถอนหายใจยาวๆของเขา ในหัวเขากำลังประมวลผลระหว่างความสมเหตุสมผลกับความต้องการให้แม่หายป่วย รัฐไม่ปล่อยให้เขาคิดนาน เธอส่งข้อความกดดันมาอีกว่า ตอนนี้สินค้าเหลือเพียง3 ชุดสุดท้ายของเดือนนี้เท่านั้น ถ้าพลาดไปต้องรออีก3 เดือน ซึ่งถึงตอนนั้นแม่พันธุ์อาจจะต้องเข้าสู่วงจรการฟอกไตตลอดชีวิตจนร่างกายรับไม่ไหว นี่คือจิตวิทยาการสร้างความขาดแคลนที่มิจฉาชีพมักจะใช้ เพื่อให้เหยื่อไม่มีเวลาไตร่ตรองปวินมองตัวเลขในบัญชีธนาคารที่เหลืออยู่ไม่มากนัก มันคือเงินก้อนสุดท้ายที่เตรียมไว้เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนของบ้าน
สุดท้ายเขาก็ต้านทานพลังของความหวังจอมปลอมไม่ไหวปวินโอนเงินจำนวนเกือบ 7,000 บาทเพื่อซื้อสมุนไพรนั้น2 กล่อง โดยหวังว่ามันจะเป็นปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวเขาได้ รัฐตอบกลับด้วยอีโมจิรูปพนมมือและบอกว่าเขาทำถูกต้องแล้วที่เลือกทางช่วยชีวิตคุณแม่ หลังจากนั้นไม่กี่วันกล่องประสดีสีน้ำตาลไร้ชื่อผู้ส่งที่ชัดเจนก็มาถึงมือปวิน เขารีบแกะกล่องออกพบขวดยาสีชาที่ไม่มีฉลากภาษาไทยที่ชัดเจน มีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนวิธีใช้ว่าให้หยุดยาทุกชนิดจากโรงพยาบาลทันทีเพื่อให้สมุนไพรทำงานได้เต็มที่ปวินเดินเข้าไปหาแม่พันธุ์ที่นอนอยู่บนเตียงด้วยความมั่นใจ เขาหารู้ไม่ว่าสิ่งที่เขากำลังยื่นให้แม่ทานนั้นไม่ใช่ยาวิเศษ แต่มันคือระเบิดเวลาที่กำลังจะทำลายร่างกายของแม่เขาให้พังทลายลงในไม่ช้าและปมปัญหากำลังขมวดเกลียวแน่นขึ้นเมื่อแม่พันธุ์เริ่มบ้วนยาออกมาเป็นเลือดหลังจากทานเข้าไปเพียงมื้อแรกเสียงไอโขลกอย่างหนักที่ตามมาด้วยเสียงสำลักทำเอาหัวใจของปวินแทบหยุดเต้นแสงไฟสลัวจากหลอดนีออนเหนือเตียงส่องให้เห็นคราบของเหลวสีเข้มที่เปรอะเปื้อนอยู่บนผ้าปูที่นอนและมุมปากของแม่พันธุ์กลิ่นคาวเลือดจางๆคละคลุ้งไปในอากาศที่ชื้นแฉะของคืนฝนตกมือของชายหนุ่มสั่นเทาขณะที่เขาพยายามประคองร่างผอมบางของแม่ขึ้นมาซับเลือดด้วยผ้าสะอาดอย่างลนลานในหัวของเขามีแต่คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือยาสมุนไพรเทวดาที่รัฐบอกไม่ใช่หรือทำไมผลลัพธ์มันถึงดูน่ากลัวแบบนี้เขาตัดสินใจคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ข้อความหารัฐด้วยนิ้วที่สั่นจนแทบกดไม่ถูกเขาเล่าอาการทุกอย่างและส่งรูปคราบเลือดไปให้ดูทันทีที่ข้อความขึ้นว่าอ่านแล้วความหวังเล็กๆว่าเธอจะบอกวิธีแก้ไขก็ผุดขึ้นมาแต่สิ่งที่รัฐตอบกลับมากลับเป็นน้ำเสียงที่นิ่งสงบจนหน้าขนลุกเธอบอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่มันคือปฏิกิริยาการกระทุ้งพิษรัฐอธิบายด้วยทฤษฎีปลอมๆที่เธอปั้นแต่งขึ้นมาว่าร่างกายของแม่พันธุ์สะสมสารเคมีจากยาโรงพยาบาลมานานเกินไปเมื่อสมุนไพรตัวยาแรงเข้าไปถึงรากของโรคมันจะทำการขับของเสียออกมาทางกระแสเลือดและของเหลวในร่างกายยิ่งออกมามากเท่าไหร่แปลว่าตัวยากำลังทำงานได้ดีเท่านั้นปวินนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งคำพูดของรัฐฟังดูมีความเป็นวิชาการที่เขาไม่เข้าใจแต่มันช่างดูมีพลังเหลือเกินมิจฉาชีพพวกนี้มักจะใช้ชุดคำพูดที่ทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองโง่เขลาและต้องพึ่งพาความรู้ของพวกเขาเพียงอย่างเดียวรัฐย้ำกับเขาว่าห้ามหยุดยาเด็ดขาดเพราะถ้าหยุดตอนนี้พิษที่ค้างอยู่จะตีกลับและอาจทำให้แม่ถึงขั้นเสียชีวิตได้ปวินรู้สึกเหมือนถูกต้อนให้จนมุมความกลัวตายของแม่ทำให้เขายอมเชื่อคำลวงนั้นอีกครั้งเขามองดูแม่พันธุ์ที่นอนหอบหายใจรวยรินผิวพรรณที่เคยซีดเซียวอยู่แล้วกลับเริ่มดูคล้ำขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตาที่เคยเหลืองอ่อนๆเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขุ่นมัวความกดดันในใจของปวินทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะเขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายที่ขึงตึงอยู่เหนือเหวหากเขาก้าวพลาดแม้แต่นิดเดียวคนที่เขารักที่สุดจะตกลงไปทันทีรัฐยังคงส่งข้อความมากดดันเป็นระยะเธอส่งรูปรีวิวที่อ้างว่าเคยมีคนไออักลักเลือดแบบนี้เหมือนกันแต่พอทนทานต่อไปอีก3 วันกลับลุกขึ้นมาเดินเหินได้ปกติความหวังที่ถูกป้อนให้ทีละนิดดำหน้าที่เป็นยากล่อมประสาทชั้นดีปวินจึงตัดสินใจตักยาเหลวสีเข้มขวดเดิมป้อนเข้าปากแม่พันธุ์อีกครั้งแม้ว่าร่างกายของเธอจะต่อต้านด้วยการสั่นเทิมไปท้องตัวก็ตามเขาไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าทุกหยดของเหลวที่ไหลลงคอแม่ไปนั้นคือสารพิษที่ไร้การรับรองจากหน่วยงานใดๆและในขณะที่เขากำลังเฝ้าไข้ด้วยความหวังอันริบหรี่นั่นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่ข้อความแต่เป็นวิดีโอคอลจากรัฐที่บอกว่าเธอมีข่าวดีเกี่ยวกับยาสูตรเสริมที่จะช่วยให้แม่หายเร็วขึ้นเป็นเท่าตัวแต่ข่าวดีที่เธอว่ากลับแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงจนปวินแทบจะล้มทั้งยืนหน้าจอโทรศัพท์ปรากฏใบหน้าของรัฐที่ยิ้มแย้มจนเกินจริงฉากหลังของเธอจงใจทำให้ดูเหมือนห้องแลบที่เต็มไปด้วยขวดแก้วและเครื่องมือแพทย์เธอเริ่มเล่าเรื่องราวของสมุนไพรสูตรทองคำซึ่งเป็นสารสกัดเข้มข้นที่เพิ่งปรุงเสร็จสดๆร้อนๆรัฐบอกว่าเคสของแม่พันธุ์นั้นหนักกว่าที่เธอประเมินไว้แต่แรกเพราะพิษในร่างกายหนาแน่นเกินไปยาขวดเดิมที่ซื้อไปอาจจะทำงานได้ไม่ทันท่วงทีเธอเสนอให้ปวินซื้อสูตรเร่งด่วนนี้เพิ่มอีก3 ชุดโดยอ้างว่านี่คือสิ่งที่นายแพทย์คนดังในรูปเพิ่งวิจัยเสร็จและยังไม่มีวางจำหน่ายทั่วไป
ปวินมองดูยอดเงินในบัญชีที่เหลือเพียงหลักพันต้นๆเขาพยายามอธิบายความขัดสนของตัวเองให้รัฐฟังแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือการไซโคทางอารมณ์รัฐเปลี่ยนท่าทีจากความเห็นใจเป็นความกดดันเธอพูดด้วยน้ำเสียงกังวลว่าถ้าคุณพี่ไม่พร้อมสู้เพื่อคุณแม่ตอนนี้หนูก็เกรงว่าเราจะเสียเวลาเปล่าที่ผ่านมายาทุกหยดที่ทานไปจะสูญเปล่าและร่างกายคุณแม่จะทรุดลงอย่างรวดเร็วเพราะพิษที่ถูกกระทุ้งออกมาครึ่งกลางๆนี่คือกลวิธีสร้างข่าวปลอมให้น่ากลัวและการสร้างทางลัดสูตรลับที่มักใช้ปิดการขายกับคนที่กำลังอ่อนแอปวินรู้สึกเหมือนมีมือกำลังบีบคอเขาไว้จนหายใจไม่ออกความรักที่มีต่อแม่กลายเป็นอาวุธที่มิจฉาชีพใช้ทิ่มแทงเขาเองในคืนนั้นเองขณะที่ปวินกำลังพยายามหาหนทางกู้หนี้ยืมเงินเพื่อมาซื้อยาเพิ่มเขาก็สังเกตเห็นโพสต์ใหม่ในเพจเดิมที่รัฐบริหารอยู่เป็นรูปตัดต่อของโรงพยาบาลรัฐชื่อดังพร้อมข้อความเตือนภัยว่าห้ามรักษาโรคไตด้วยการฟอกไตเพราะจะทำให้ไตวายถาวรโดยแอบอ้างชื่อของหน่วยงานสาธารณสุขเพื่อสร้างความชอบธรรมปวินเริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆเขาจึงลองเอาชื่อของผลิตภัณฑ์ไปค้นหาในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแต่ผลที่ปรากฏกลับเป็นความว่างเปล่าไม่มีข้อมูลการจดแจ้งไม่มีเลขที่รับรองมีเพียงคำเตือนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปลอมที่มีชื่อใกล้เคียงกันซึ่งเคยมีประวัติทำคนเสียชีวิตมาแล้วหัวใจของปวินเต้นรัวเหมือนกลองรบความจริงเริ่มปรากฏชัดทีละนิดหลังม่านที่เขามองข้ามไปเพราะความหวังบังตาเขาเริ่มสำรวจขวดยาที่เหลืออยู่อย่างละเอียดพบว่ามันไม่มีแม้แต่ที่อยู่ของโรงงานผลิตมีเพียงฉลากที่พิมพ์ออกมาอย่างลวกๆเขาหันไปมองแม่ที่นอนนิ่งสนิทลมหายใจแผ่วเบาจนต้องเอามือไปอังที่จมูกแขนขาของแม่เริ่มบวมฉึ่งและมีสีเขียวคล้ำจากการที่ของเหลวไม่ถูกขับออกจากร่างกายตามธรรมชาติปวินตระหนักได้ในวินาทีนั้นว่าเขาอาจจะกำลังฆ่าแม่ตัวเองด้วยมือของเขาเองเพียงเพราะความเชื่อผิดๆจากคนในโลกออนไลน์แต่ในขณะที่เขากำลังจะตัดสินใจโทรศัพท์เรียกหน่วยกู้ชีพเสียงฝีเท้าหนักๆของใครบางคนก็ดังขึ้นที่หน้าประตูบ้านพร้อมกับเสียงเคาะที่รัวถี่จนบ้านไม้ทั้งหลังสั่นสะเทือนใครบางคนที่อาจจะเกี่ยวพันกับกระบวนการมืดนี้กำลังมาหาเขาถึงที่บ้านโดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัวเสียงเคาะประตูที่รัวเร็วจนแผ่นไม้สั่นก้องไปในความมืดทำให้ปวินสะดุ้งสุดตัวเขาเดินไปที่ประตูด้วยใจที่เต้นโครมครามเมื่อเปิดออกมากลับไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือแอดมินรัฐแต่เป็นชายวัยกลางคนรูปร่างสู้ผอมที่ชื่อว่าเชิดเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไป2 ซอยเชิดไม่ได้มาด้วยท่าทางที่เป็นมิตรในมือของเขาชูขวดยาสีชาแบบเดียวกับที่วางอยู่บนโต๊ะของปวินพร้อมกับตะโกนด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าอย่าให้แม่กินยานี่นะปวินเมียฉันเพิ่งเสียไปเมื่อเย็นนี้เพราะไอ้ยาเทวดานี่แหละคำพูดของเชิดเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจปวินยืนนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่เขามองดูขวดยาในมือเชิดสลับกับขวดยาที่เขาเพิ่งป้อนแม่ไปความจริงเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นมาเชิดเล่าว่าเขาก็หลงเชื่อเพจสุขภาพปลอมนี้เหมือนกันเพราะเห็นรูปหมอชื่อดังและรีวิวที่ดูน่าเชื่อถือเขาควักเงินก้อนสุดท้ายซื้อยามาให้ภรรยาที่ป่วยเป็นเบาหวานทานแต่หลังจากทานไปได้เพียงไม่กี่วันภรรยาของเขาก็มีอาการตัวบวมน้ำท่วมปอดและเสียชีวิตด้วยอาการไตวายเฉียบพลันในที่สุดปวินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมาทับร่างความโกรธแค้นพุ่งพล่านขึ้นมาในอกเขาคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูเพจนั้นอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้มองด้วยความหวังแต่มองด้วยความระแวงเขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติที่เคยมองข้ามไปลิงก์ที่อ้างว่าเป็นของโรงพยาบาลรัฐเมื่อกดเข้าไปกลับกลายเป็นหน้าเว็บที่ว่างเปล่าหรือไม่ก็กระโดดไปที่หน้าขายสินค้าอื่นรูปภาพหมอที่นำมาแอบอ้างเมื่อลองค้นหาดูจริงๆกลับเป็นรูปที่ถูกขโมยมาจากบทสัมภาษณ์เรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขายยาเลยแม้แต่นิดเดียวมิจฉาชีพพวกนี้ใช้ความน่าเชื่อถือของชุดกาวและความหวังของคนที่มืด8 ด้านมาเป็นเครื่องมือผลิตเงินปวินหันไปมองแม่พันธุ์ที่เริ่มมีอาการชักกระตุกเบาๆบนเตียงความกลัวเกาะกินใจเขาอย่างหนักเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าตัวเองไม่ได้แค่เสียเงินเกือบ 7,000 บาทไปฟรีๆแต่เขากำลังส่งแม่เข้าหาความตายด้วยความเชื่อผิดๆที่รับมาจากโลกออนไลน์โดยไม่ตรวจสอบให้ดีเสียก่อน
เชิดสุดตัวลงนั่งที่ขั้นบันไดบ้านร่ำไรไห้อย่างหมดแรงพลางบอกว่าเขาพยายามติดต่อรัฐแต่กลับถูกบล็อกทันทีที่แจ้งว่าภรรยาเสียชีวิตนี่คือสันดานของมิจฉาชีพครับเมื่อได้เงินและเหยื่อหมดประโยชน์หรือเมื่อความจริงเริ่มถูกเปิดเผยพวกเขาจะล่องหนหายไปในเงาของโลกไซเบอร์ทิ้งไว้เพียงความสูญเสียที่ไม่สามารถเรียกคืนมาได้ปวินพยายามรวบรวมสติที่กระจัดกระจายเขาต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปเขาหยิบขวดยาขึ้นมาตั้งใจจะขว้างทิ้งแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งเป็นข้อความจากรัฐที่ส่งมาราวกับรู้เห็นเหตุการณ์เธอส่งรูปถ่ายบ้านของปวินที่ถ่ายจากมุมมืดนอกรั้วพร้อมข้อความสั้นๆว่าถ้าไม่อยากให้แม่ตายเร็วขึ้นก็ตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันจะบอกต่อจากนี้ความเย็นเยียบแล่นพล่านไปทั่วสันหลังของปวินใครบางคนกำลังจับตาดูเขาอยู่จริงๆหรือนี่เป็นเพียงกลลวงบทใหม่เพื่อปิดปากเหยื่อให้เงียบสนิทตลอดกาลในวินาทีที่ลมหายใจของแม่พันธุ์เริ่มขาดช่วงเป็นระยะปวินจ้องมองข้อความข่มขู่ในโทรศัพท์ด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกความกลัวที่เคยมีเปลี่ยนเป็นความเยือกเย็นที่คั่วหัวใจเขาเดินไปที่หน้าต่างพยายามมองฝ่าความมืดออกไปข้างนอกเพื่อหาต้นตอของรูปถ่ายใบนั้นแต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความว่างเปล่าและเสียงฝนที่ยังคงตกต่อเนื่องรัฐไม่ได้แค่หลอกขายยาปลอมเสียแล้วแต่นี่คือขบวนการอาชญากรรมที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองปวินหันกลับมามองแม่ที่นอนตะเหลือกค้างร่างกายที่แข็งแรงบัดนี้บวมฉุจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้เขาต้องเลือกระหว่างการเชื่อคำขู่แล้วปล่อยให้แม่จากไปต่อหน้าหรือจะเสี่ยงทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อรักษาชีวิตสุดท้ายนี้ไว้ชายหนุ่มตัดสินใจคว้ากุญแจรถและอุ้มร่างที่หนักอึ้งของแม่ขึ้นแนบออกเขาไม่สนใจคำขู่ของรัฐอีกต่อไปเขาตะโกนบอกเชิดให้ช่วยเปิดประตูรถให้ในใจของปวินตอนนี้มีแต่คำว่าต้องถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดระหว่างทางที่ขับรถฝ่าสายฝนเขาตัดสินใจกดโทรศัพท์หาเบอร์สายด่วนเพื่อแจ้งเหตุแต่ความซับซ้อนของมิจฉาชีพกลุ่มนี้มีมากกว่าที่เขาคิดเมื่อเขาพยายามเข้าหน้าเพจเพื่อเก็บภาพหลักฐานเขากลับพบว่าเพจนั้นหายไปแล้วราวกับไม่เคยมีตัวตนบนโลกออนไลน์รูปหมอชื่อดังรีวิวปาฏิหาริย์และคำหวานของรัฐถูกลบเลือนในพริบตานี่คือลักษณะเด่นของเพจลวงสุขภาพครับพวกเขาจะเปิดปิดเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่และเพื่อตามหาเหยื่อรายใหม่ที่ยังไม่รู้เท่าทันกลโกงให้เข้ามาติดกับดักเมื่อถึงห้องฉุกเฉินแพทย์รีบนำแม่พันธุ์เข้าห้องวิกฤตทันทีหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงที่ยาวนานเหมือนชั่วกับชั่วกะลันคุณหมอเดินออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแล้วถามปวินตรงๆว่าให้คนไข้กินอะไรเข้าไปปวินส่งขวดยาที่เหลืออยู่ให้หมอดูผลการตรวจเบื้องต้นทำเอาเข่าของเขาแทบสุดหมอบอกว่าในยานี้มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ในปริมาณที่สูงมากและมีสารปนเปื้อนของโลหะหนักซึ่งมันไปเร่งให้ภาวะไตวายของแม่รุนแรงขึ้นจนเกือบจะกู้คืนไม่ได้สเตียรอยด์มักถูกนำมาใส่ในยาปลอมเพื่อให้คนป่วยรู้สึกมีแรงในตอนแรกแต่มันกลับไปทำลายระบบอวัยวะภายในอย่างเงียบเชียบนี่คือความโหดร้ายของสินค้าห่างไกลอย.ที่มักอ้างว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาติเพื่อตบตาเหยื่อที่กำลังสิ้นหวังปวินนั่งกุมขมับอยู่บนม้านั่งหน้าห้องฉุกเฉินความเงียบของโรงพยาบาลตอนกลางคืนช่างน่าหดหู่เขาเปิดโทรศัพท์ดูอีกครั้งและพบว่ามีการแจ้งเตือนการทำธุรกรรมบางอย่างที่เขาไม่ได้เป็นคนทำมิจฉาชีพไม่ได้แค่หลอกขายยาและข่มขู่เท่านั้นแต่มันยังขโมยข้อมูลส่วนตัวจากบัตรประชาชนที่เขาเคยส่งให้รัฐเพื่ออ้างว่าใช้ในการทำประกันสินค้าไปใช้ประโยชน์อื่นด้วยความเสียหายมันลุกลามเหมือนไฟลามทุ่งและในขณะที่เขากำลังสิ้นหวังเสียงเรียกจากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็ดังขึ้นบอกว่ามีสายโทรศัพท์ติดต่อมาถึงเขาปลายสายนั้นน้ำเสียงคุ้นเคยจนหน้าขนลุกมันคือเสียงของรัฐที่พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่ายินดีด้วยที่แม่คุณยังไม่ตายแต่ค่ารักษาที่โรงพยาบาลคงจะแพงกว่าค่ายาของฉันเยอะนะอยากได้เงินคืนไหมล่ะถ้าอยากได้ให้มาเจอฉันที่อาคารจอดรถร้างหลังโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ปวินมองไปที่ทิศที่รัฐบอกความมืดมิดที่รออยู่ตรงนั้นอาจเป็นจุดจบหรือจุดเริ่มต้นของการเปิดม่านความจริงกันแน่ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมของอาคารจอดรถร้างหลังโรงพยาบาล
กลิ่นอับชื้นของปูนเก่าและเสียงหยดน้ำที่ตกลงกระทบพื้นดังสะท้อนก้องไปมาปวินเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเหมือนมีก้อนหินนับพันผูกติดไว้ที่เท้าเสียงรองเท้าผ้าใบของเขากระทบพื้นซีเมนต์สม่ำเสมอแต่แฝงไปด้วยความลังเลในหัวของเขายังคงก้องไปด้วยคำพูดของแอดมินรัฐที่บอกให้เขามาเอาเงินคืนยินดีด้วยที่แม่ยังไม่ตายคำพูดนั้นมันช่างเยือกเย็นและไร้ความปราณีเสียจนเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขากำลังเดินเข้าไปหาทางออกหรือกำลังเดินเข้าไปหาหลุมพรางอันใหม่กันแน่เขามองไปรอบๆเห็นเงาตะคุ่มของรถเก่าที่จอดทิ้งไว้จนฝุ่นหนาเตอะจนกระทั่งสายตาไปหยุดลงที่มุมมืดด้านในสุดมีชายรูปร่างกำยำคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมสีเข้มยืนพิงกำแพงอยู่ชายคนนั้นไม่ได้ดูเหมือนคนทำงานในห้องแลบหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างที่รูปโปรไฟล์ในเพจพยายามสร้างภาพลักษณ์เลยสักนิดแต่นี่คือโลกความเป็นจริงครับมวลสารที่ซ่อนอยู่หลังภาพตัดต่ออันสวยงามในสังคมออนไลน์มักจะดิบและเถื่อนแบบนี้เสมอเมื่อปวินเดินเข้าไปใกล้ชายคนนั้นก็ยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลให้พร้อมกับบุหรี่ที่ยังคุกรุนอยู่ในปากเขาไม่ได้ชื่อรัฐแต่เขาคือฟันเฟืองหนึ่งในวงจรที่หากินกับความตายของคนอื่นชายคนนั้นบอกกับปวินด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่าถ้าอยากได้เงินคืน 7,000 บาทบวกกับค่าทำขวัญอีกนิดหน่อยให้เซ็นเอกสารในนี้ซะมันคือสัญญาว่าจะไม่เอาเรื่องไม่โพสต์ด่าและจะยอมรับว่าอาการของแม่พันธุ์เกิดจากโรคประจำตัวไม่ใช่เพราะยาสมุนไพรปวินเปิดเอกสารดูด้วยมือที่สั่นเทาเขาเห็นหัวกระดาษที่มีตราสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายหน่วยงานราชการแต่ถ้าสังเกตดีๆมันคือการตัดต่อที่บิดเบี้ยวนี่คือกลยุทธ์การแอบอ้างความน่าเชื่อถือที่มิจฉาชีพใช้จนเป็นสันดานครับพวกเขาไม่ได้แอบอ้างแค่รูปหมอแต่แอบอ้างไปถึงกฎหมายเพื่อข่มขู่เหยื่อให้กลัวปวินมองดูชื่อหมอชื่อดังในเอกสารที่เขาเคยหลงเชื่อหัวปักหัวปั่มบัดนี้มันกลายเป็นเพียงเครื่องมือที่คนพวกนี้ใช้ปิดปากเขาจิตวิทยาของคนกลุ่มนี้คือการเปลี่ยนจากผู้ให้ความหวังกลายเป็นผู้คุมกฎในพริบตาเมื่อเหยื่อเริ่มรู้ความจริงพวกเขาจะใช้ความหวาดกลัวเข้ากดทับเพื่อให้เรื่องราวเงียบหายไปหลังม่านสีเทานี้ตลอดกาลปวินเงยหน้าขึ้นมองชายตรงหน้าความโกรธแค้นที่สั่งสมมาตั้งแต่เห็นแม่ไอเป็นเลือดมันกำลังปะทุขึ้นมาจนเขาแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้เขาไม่ได้เซ็นเอกสารใบนั้นแต่กลับถามถึงรัฐชายกำยำหัวเราะในลำคอพลางบอกว่ารัฐน่ะไม่มีตัวตนจริงหรอกมันเป็นแค่ชื่อที่ใช้ตอบข้อความวนไปวนมาในออฟฟิศนรกนั่นบางวันรัฐอาจจะเป็นไอ้หนุ่มที่เพิ่งเรียนจบหรือบางวันอาจจะเป็นลุงแก่ๆที่นั่งพิมพ์ข้อความหลอกคนไปวันๆคำเฉลยนี้ทำให้ปวินรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรงความไว้วางใจที่เขาเคยมอบให้ความรู้สึกขอบคุณที่เธอรับฟังปัญหาของเขาทั้งหมดเป็นเพียงบทละครที่ถูกเขียนขึ้นมาอย่างเป็นระบบเพื่อรูดทรัพย์จากคนที่กำลังอ่อนแอที่สุดชายคนนั้นเริ่มกดดันปวินมากขึ้นเขาขยับเข้ามาใกล้พร้อมกับขู่ว่าถ้าไม่เซ็นตอนนี้อย่าหวังว่าจะได้เห็นหน้าแม่พันธุ์ในสภาพที่ยังมีลมหายใจอีกเลยเพราะพวกเขารู้หมดว่าปวินบ้านอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนและรู้แม้กระทั่งว่าหมอคนไหนเป็นคนรักษาแม่ของเขาอยู่ในตอนนี้นี่คือการสร้างข่าวปลอมให้น่ากลัวในรูปแบบของการข่มขู่ทางกายภาพมิจฉาชีพกลุ่มนี้ไม่ได้ทำงานเพียงลำพังแต่มันคือเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าสยดสยองปวินเริ่มตระหนักว่าเงิน 7,000 บาทที่เขาเสียไปนั้นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเพราะสิ่งที่คนพวกนี้ต้องการจริงๆคือการทำให้เหยื่อกลายเป็นเบี้ยล่างและไม่กล้าลุกขึ้นมาเปิดโปงความโสมมของยาสมุนไพรที่ไม่มีแม้แต่เครื่องหมายอย.ในขณะที่ปวินกำลังจะตัดสินใจทำบางอย่างที่เสี่ยงอันตรายเขาก็เหลือบไปเห็นท้ายรถของชายคนนั้นที่เปิดแง้มไว้มีกล่องพัสดุแบบเดียวกับที่เขารับมาที่บ้านวางเรียงรายอยู่นับร้อยกล่องบนกล่องเหล่านั้นมีการติดสติกเกอร์ที่อ้างว่าเป็นสูตรลับฉบับเร่งด่วนรักษาได้สารพัดโรคตั้งแต่เบาหวานยันมะเร็งความจริงที่น่าสะอิดสยองปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้วครับอาคารจอดรถร้างแห่งนี้ไม่ใช่ที่นัดเจอเพื่อคืนเงินแต่มันคือจุดกระจายสินค้าพิษที่ส่งออกไปทำลายชีวิตคนทั่วประเทศปวินแอบกดอัดเสียงการสนทนาในโทรศัพท์มือถือที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อไว้อย่างแนบเนียนเขาพยายามถ่วงเวลาด้วยการถามถึงส่วนผสมของยาเพื่อหวังให้ชายคนนั้นหลุดปากพูดถึงสารอันตรายออกมาแต่ทว่าในตอนนั้นเองแสงไฟจากรถตำรวจที่ขับเข้ามาในโรงพยาบาลก็สาดส่องขึ้นมาถึงชั้นที่เขายืนอยู่
ชายกำยำตาเหลือกกว้างด้วยความตกใจเขาคว้าคอเสื้อปวินแล้วลากเข้าไปในมุมมืดที่ลึกกว่าเดิมพร้อมกับชักมีดพับออกมาจ่อที่สีข้างความเงียบที่น่าอึดอัดเข้าปกคลุมอีกครั้งมีเพียงเสียงลมหายใจที่หอบถี่ของทั้งคู่ปวินรู้ดีว่าถ้าเขาพลาดตอนนี้หลักฐานทุกอย่างที่เขามีจะสูญเปล่าและแม่ของเขาอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมอีกเลยแต่ในวินาทีที่เขากำลังจะถูกทำร้ายเสียงโทรศัพท์ของชายกำยำก็ดังขึ้นพร้อมกับปลายสายที่พูดคำว่าถอยออกมามีคนแจ้งความเรื่องเพจสุขภาพปลอมและยาลวงโลกแล้วปวินเห็นโอกาสสุดท้ายเขาใช้แรงทั้งหมดที่มีสะบัดตัวออกแต่นั่นกลับทำให้มีดเล่มนั้นตวัดผ่านแขนของเขาไปจนเลือดสีแดงฉานอาบโลมพื้นซีเมนต์ปมปริศนาที่กำลังจะถูกคลี่คลายกลับกลายเป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เหนือการควบคุมความเจ็บปราบแล่นจากต้นแขนเข้าสู่โสตประสาทของปวินทันทีที่คมมีดกรีดผ่านเนื้อผ้าและผิวหนังเลือดอุ่นๆไหลซึมออกมาเป็นทางในความมืดชายกำยำคนนั้นสะบัดออกมาด้วยความตกใจก่อนจะรีบถอยร่นไปที่รถของตัวเองเสียงไซเรนตำรวจที่ดังใกล้เข้ามาทำให้อาคารจอดรถที่เคยเงียบสงัดกลับมาวุ่นวายภายในพริบตาปวินพยายามกัดฟันฝืนความเจ็บเขาใช้มืออีกข้างกุมแผลไว้แน่นสายตาจ้องมองไปยังท้ายรถที่บรรจุกล่องยาเทวดานับร้อยเขาจะปล่อยให้คนพวกนี้หนีไปพร้อมกับยาพิษเหล่านั้นไม่ได้ในวินาทีที่รถของมิจฉาชีพกำลังจะกระชากตัวออกไปปวินรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายคว้างโทรศัพท์มือถือที่เขากำลังอัดเสียงอยู่เข้าไปในหน้าต่างรถที่เปิดแง้มไว้ได้ทันท่วงทีชายคนนั้นเหยียบคันเร่งหนีหายไปในความมืดทิ้งปวินให้ซุดตัวลงบนพื้นซีเมนต์ที่เย็นเยียบแสงไฟจากรถสายตรวจสาดเข้ามาถึงตัวเขาพร้อมกับร่างของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่วิ่งกรูเข้ามาช่วยเหลือปวินไม่ได้ร้องขอชีวิตตัวเองแต่เขากลับชี้ไปทางที่รถคันนั้นขับหนีไปพร้อมกับตะโกนบอกว่าหลักฐานอยู่ในนั้นความจริงทั้งหมดอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้นครับเขากลับมาที่ห้องฉุกเฉินอีกครั้งในสภาพที่มีผ้าพันแผลหนาเตอะที่แขนแต่หัวใจของเขากลับเต้นรัวด้วยความกังวลยิ่งกว่าเดิมเมื่อพบว่าหน้าห้องฉุกเฉินไม่ได้มีแต่ความเงียบแต่มีกลุ่มคนที่สวมชุดนอกเครื่องแบบกำลังยืนคุยกับคุณหมออยู่หนึ่งในนั้นเดินเข้ามาหาปวินและแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเขาบอกว่าพวกเขากำลังติดตามเพจสุขภาพปลอมนี้มานานแล้วแต่คนกลุ่มนี้เปลี่ยนชื่อเพจและที่อยู่หน้าเว็บบ่อยมากจนกระทั่งได้รับข้อมูลการแจ้งเหตุและพิกัดจากระบบที่ปวินพยายามเข้าถึงอย.และการที่เขาอัดเสียงสนทนาไว้ได้นั่นคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะลากคอรัฐหรือขบวนการนรกนี้ออกมาจากหลังม่านปวินมองผ่านกระจกห้องวิกฤตเข้าไปเห็นร่างของแม่พันธุ์ที่มีเครื่องช่วยหายใจครอบอยู่มีสายระโยงระยางไปทั่วร่างกายเขาเห็นภาพตัวเองที่กำลังป้อนยาพิษนั้นให้แม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวจิตวิทยาของเหยื่อที่ถูกหลอกด้วยความรักมันรุนแรงแบบนี้เองครับมันทำให้เราตาบอดและยอมเป็นผู้ลงมือทำร้ายคนที่รักที่สุดด้วยตัวเองเจ้าหน้าที่บอกเขาว่าตอนนี้ขบวนการนี้ไม่ได้แค่ขายยาปลอมแต่มันคือการฉ้อโกงประชาชนในวงกว้างมีผู้เสียหายทั่วประเทศนับพันรายหลายคนต้องกลายเป็นคนพิการและหลายคนไม่มีโอกาสได้ลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมเหมือนปวินความรู้สึกผิดกัดกินใจปวินจนเขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เขาได้แต่ภาวนาขอให้ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเกิดขึ้นกับแม่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ลวงโลกที่มิจฉาชีพปั้นแต่งขึ้นมาและในขณะที่เขากำลังสิ้นหวังนั่นเองคุณหมอก็เดินออกมาพร้อมกับข่าวที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้งแต่คราวนี้มันคือความตื่นเต้นที่แฝงไปด้วยความหวาดกลัวต่อผลลัพธ์ที่กำลังจะตามมาบทสรุปของเรื่องราวนี้อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนในนิยายแต่คือความจริงที่สะท้อนให้เห็นถึงวงจรของกรรมที่ตามมาอย่างรวดเร็วหลังจากตำรวจตามรอยจากโทรศัพท์ของปวินพวกเขาบุกเข้าทลายโกดังและสำนักงานในอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งพบว่ารัฐไม่ใช่ผู้หญิงใจดีในรูปโปรไฟล์แต่เป็นกลุ่มชายชะกันที่นั่งประจำหน้าคอมพิวเตอร์ทำหน้าที่ปั่นข่าวปลอมและตัดต่อรูปหมอชื่อดังเพื่อหลอกขายยาพิษที่ผสมสเตียรอยด์และสารอันตรายพวกเขาถูกจับกุมและดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์รวมถึงความผิดตามพระราชบัญญัติยานี่คือกระจกสะท้อนกรรมที่ชัดเจนครับเงินที่พวกเขาได้มาบนความทุกข์และความตายของคนอื่นสุดท้ายมันกลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามพวกเขาไว้ในคุกมืดตลอดไปสำหรับปวินและแม่พันธุ์แม้แม่จะรอดชีวิตมาได้แต่ปาฏิหาริย์นั้นต้องแลกมาด้วยความสูญเสียครั้งใหญ่ระบบอวัยวะภายในของแม่เสียหายอย่างหนักจากการได้รับสารพิษสะสมแม่ต้องฟอกไตบ่อยขึ้นและมีภาวะแทรกซ้อนที่ต้องดูแลไปตลอดชีวิตปวินต้องแบกรับภาระค่ารักษาที่หนักหนากว่าเดิมหลายเท่าเพียงเพราะความผิดพลาดที่เขาตัดสินใจเลือกทางลัดจอมปลอม
แต่นี่คือทางรอดที่แท้จริงครับปวินเลือกมองหาทางลัดและหันมาเชื่อมั่นในกระบวนการรักษาทางการแพทย์ที่ถูกต้องเขาผันตัวมาเป็นอาสาสมัครเตือนภัยในกลุ่มผู้ป่วยคอยตรวจสอบเพจสุขภาพปลอมและคอยเตือนใจคนอื่นเสมอว่าอย่าให้ความกลัวมามองบังตาจนมองไม่เห็นความจริงสิ่งที่ปวินได้เรียนรู้และอยากบอกต่อทุกคนคือ4 สัญญาณอันตรายที่ต้องระวังให้หนัก 1. คือโฆษณาที่อ้างว่ารักษาหายขาด 100%เพราะในทางการแพทย์ไม่มีอะไรแน่นอนขนาดนั้น 2. คือการสร้างข่าวปลอมให้น่ากลัวเพื่อให้เราตกใจจนรีบตัดสินใจซื้อ 3. คือการอ้างสูตรลับเร่งด่วนที่ขัดกับหลักความจริง และ 4. ที่สำคัญที่สุดคือการแอบอ้างความน่าเชื่อถือของหมอหรือโรงพยาบาลโดยที่ไม่มีลิงก์ต้นทางที่ตรวจสอบได้จริงจำไว้นะครับว่าสินค้าที่ห่างไกลอย.คือระเบิดเวลาที่รอวันทำงานในร่างกายเราเสมอก่อนจะกดสั่งซื้อหรือแชร์ข้อมูลสุขภาพใดๆให้หยุดคิดสักนิดเข้าเว็บไซต์ตรวจสอบของอย.หรือเช็คกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมให้มั่นใจเพราะการหลงเชื่อเพียงครั้งเดียวอาจทำให้คุณเสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพและอาจจะเสียคนที่รักไปตลอดกาลเหมือนที่เชิดต้องเสียภรรยาไปโลกออนไลน์คือม่านบังตาที่กว้างใหญ่แต่มันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยถ้าเรามีสติเป็นอาวุธขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวในวันนี้ขอให้เรื่องของปวินเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนก้าวข้ามม่านสีเทาแห่งคำลวงไปสู่แสงสว่างของความจริงให้ได้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับและจำไว้เสมอว่าเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านกับช่องหลังม่านสีเทา